อันนี้ผมจะถามดังๆไปทางแพทองธารชินวัตรถามผ่านเวทีชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้พร้อมกับพี่น้องประชาชนจะได้ยินด้วยกันก่อนที่คุณจะอาสาเข้ามาบริหารชาติบริหารบ้านบริหารเมืองนั้นคุณได้คิดหรือยังว่าคุณต้องเสียสละชีวิตตัวเองและชีวิตครอบครัวเพื่อชาติบ้านเมืองครับแพทองธารชินวัตรถ้าคุณจะเป็นนักการเมืองถ้าคุณจะอาสามาบริหารชาติบ้านเมืองสิ่งหนึ่งสิ่งแรกที่คุณต้องคิดคือการละความเป็นครอบครัวการเสียสละเพื่อคนส่วนรวมมากกว่าครอบครัวตัวเองครับคุณแพทองธารชินวัตรคนเหล่านี้ที่นั่งอยู่กับผมที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์เขาก็มีครอบครัวครับคุณแพทองธารชินวัตร